สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bear Hug นะครับผมจะเห็นได้ว่าไฝบนหัวผมเนี่ยมันหายไปแล้วครับเฮ้ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะในที่สุดผมก็เอามันออกไปแล้วด้วยเหตุผลที่ว่ามันโตขึ้นทุกๆวันครับโตขึ้นทุกๆปีจริงๆมันโตขึ้นจริงๆมีรูปสมัยเด็กไม่มีไฝลองดูอย่าดูเลยพี่ทุเรศที่ผายเลยกาเวนบอกเราเว้ยว่ามันอ่ะอยากรอมันอยากเป็นกอเซเว่นมันอยากเป็นแบมแบมเว้ยมันก็เซเว่นมีไฝที่ใต้คางเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปทำเพิ่มนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากระบวนการทำทั้งหมดมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่สนใจจะเอาไฝออกวันนี้เราเป็นคนพาการมาที่นี่เพื่อที่จะเอาไฝมันออกเรียกออกแค่ทำให้เล็กลงเขาบอกว่าเป็นไฝเจ้าสัวใช่เราจะบอกแกว่าถ้าเกิดแกเอาออกปุ๊บมันจะทำให้แกจนลงทำให้แบร์หักย่ำแย่ลงแกจะทำอยู่ไหมคนไปดูบางทันแต่ละคนใน BTS เนี่ยก็จะมีอยู่ข้างในบางทันเปิดหัวไฝอยู่ใต้ปากเลยฉันโดนแล้วคือไฝเนี่ยมันไม่ได้มีเขาเรียกอะไรไม่ได้มีเซลล์ประสาทสมองอยู่ในนั้นเอาออกไปปุ๊บมันไม่ได้ทำให้สมองกูเล็กลงไม่ได้ออกปุ๊บโง่งงใครวะไม่แน่ทำออกมาปุ๊บโง่เลยสวัสดีครับหมอกุหลาบนั่นเหรอผิวดีคลินิกเป็นเหมือนบ้านหลังที่3ของผมนะเอาจริงมีปัญหาเรื่องหน้าอะไรกลับมาที่นี่แหละอันนี้มันเป็นการเลเซอร์ไฝนะมันไม่ใช่การผ่าไฝนะผมเลือกเวเลเซอร์อาจจะเป็นหลุมนานหน่อยแต่ว่ามันดีกว่าเป็นแผลแบบแผลเย็บอะเป็นรอยตะขาบอะการเลือกวิธีเลเซอร์อะคืออาจจะงอกมาใหม่เพราะฉะนั้นการอาจจะมีงอกมาอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันครับก็เลยต้องเลือกที่เขาทำออกหมดได้จริงๆประมาณนั้นนะฮะเริ่มเรื่องอันนี้หมอกุหลาบก็จะชี้ที่หน้าผมนะครับแล้วหมอกุหลาบก็บอกว่าหน้าการเนี่ยคือดีอยู่แล้วดีมากๆคือหล่ออยู่แล้วในความเป็นจริงความหล่อซ่อนอยู่ภายในก็อตเซเว่นเนี่ยเทียบไม่ได้เลยก็อตเซเว่นชิดซ้ายเอ็กโซชิดซ้ายเพราะว่าเขาทำตามกฎจราจรขับชิดซ้ายเฮ้ยมีคนหัวเราะมีคนหัวเราะขับไม่ได้ไม่ได้ดูไฝไม่ได้เอาออกทั้งหมดใช่ไหมที่หนูบอกส่วนอันนี้ของโงเฮงไว้ก็เหลือไว้สักเท่าไหร่ดี1 ใน 3หรือ1 ใน 2เอา 10% แล้วกันครับโอ้เราออกแค่ครึ่งหนึ่งได้ด้วยเหรอได้จริงเหรอเฮ้ยมันต้องเลือกครึ่งบนหรือครึ่งล่างเราไม่มันจะกลายเป็นครึ่งเราคอนโทรลได้ขนาดที่แบบว่ากำหนดขนาดไฝได้เลยเหรอก็พยายามนะเรามีไฝเม็ดนี้แต่เราต้องการให้มันไฝใหญ่เล็กกว่าตัวจริงของจริงหนูแค่นี้ของจริงหนูแค่นี้แล้วทีนี้ตะกี้หนูบอก 10% มันจะเหลือแค่นี้เองนะ30-40% ก็จะเหลือประมาณนี้เวลาเอาออกคือเอาออกทั้งลูกใช่ไหมคือเราออกนี่เราพยายามเราจะพยายามอย่างนี้ค่ะเราจะพยายามทำขอบแล้วก็เหลือตรงกลางไว้ถ้าเกิดมันลึกเกินไปมันอาจจะเป็นแผลเป็นได้แต่ถ้ามันลึกไม่มากแล้วโอกาสเป็นแผลเป็นก็น้อยถ้าเราไปแตะเนื้อดีเยอะๆตรงนี้คือเนื้อดีถ้าแตะปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นแผลเป็นแล้วเวลาเราแตะเราก็จะแตะเฉพาะเนื้อไฝเนี่ยมันเนื้อนี้แต่ถ้าคนเอาออกหมดเราก็สบายเราก็ทำไปเรื่อยๆไฝต้องการนี่นะคะมันจะคล้ายๆตัวอย่างมันไผ่คุณยายคนนี้ตัวนี้มันเป็นเนื้อชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นรากไว้ลึกเวลาเราทำเสร็จเนื้อมันจะเรียบเนียนสวยไม่มีแผลเป็นคือไฝเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยทำเสร็จจะต้องเป็นรูแล้วค่อยหายเป็นเนื้อดีมันกลับมาเป็นเนื้อดีตามธรรมชาติหรือว่าต้องมีการรักษาขั้นตอนต่อไปเขาเองเขาซ่อมเขาเองถ้าเอาออกแล้วแบบมันจะทำให้ผมแบบปากหมาน้อยลงได้จริงไหมครับไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวจริงๆอะหมอกุหลาบจะทำเลเซอร์ให้แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่หมอกุหลาบอยากจะทำด้วยอยู่แล้วคือทำฟิลเลอร์เพราะเขาขัดใจหลุมใต้ตาการมันเหมือนโบอะเหมือนพีตาโบ2 อันแล้วก็คางการอะนี่คือเติมมาแล้วนะก็คือของการคางมันก็หลุมเข้าไปเว้ยตอนนี้ไม่ทำแมทริกแล้วเนาะจะใช้ฟิลเลอร์ละก็โอเคก็ใช้ฟิลเลอร์ตัวนี้นะคะตรงนี้กลางนิดหนึ่งช่างมันเนาะใช่ไหมไม่เดือดร้อนถ้าเดือดร้อนก็ต้องโบท็อกแต่ไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องทำอะไรซึ่งจริงๆผมไม่ได้แบบว่าจะต้องทำจะต้องอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีโอกาสกูก็เลยอยากรู้อยากลองสกิดตีเลยโอ้โหอยากรู้ว่าหน้าพี่หมดไปกี่แสนแล้วนะต้องถามว่าหมดกี่เข็มดีกว่าเรามีวิดีโอประกอบให้ดูมันน่ากลัวมากๆทีมตัดต่อของเรามืออาชีพมากเขาจะเซ็นเซอร์แบบน่ารักให้คนดูแบบรู้สึกไม่สะอิดสะเอียนเว้ยกลางพุงเป็นแบบนี้คุณตาสบายตาจะไม่เสียตาจะปลอดภัยเราต้องดูตรงนี้ต้องรอให้แน่ใจว่าไม่เข้าเส้นเลือดตอนเรากับบอมถือกล้องอยู่ข้างหลังอะแล้วแบบหน้ามันอย่างเงี้ยกล้องสั่นเลยอะ
ไอ้ กล้องสั่นคือแบบมึงกลัวมาก ปวดขี้เนี่ยอะไรสังขาร ไอ้ตรงที่หมอกระทุ้งนี่คืออะไรฮะ คือเหมือนเขากระทุ้งเพื่อจะไปเติมล็อกหลุมแกไปเติมหลุมหลายจุดอาการมันก็เลยก็ต้องกระทุ้งหลายรอบ แต่ว่าหมอในห้องคือเงียบมากเลยนะ เงียบ สมาธิ สมาธิมาก ใช่หมอบอกเรากับบอมว่าห้ามพูดเลยเพราะหมอต้องใช้สมาธิสูงมาก ได้แล้วนะ ในมุมมองคนที่โดนทำอะครับผมอะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าผมทายาชา คือไม่รู้ว่าหมอเอาเข็มแทงลงไปแล้วด้วยซ้ำอะเราก็นั่งเฉยๆชิวๆแต่ว่าใจก็กลัวนะเพราะไม่เคยทำสุดท้ายออกมาก็ได้ภาพ before after แบบนี้ครับ โอ้โหเฮ้ยต่าง ต้องเขียนคำเตือนแดงๆใหญ่ๆเลยนะเว้ยว่าแบบไม่ได้แนะนำให้ไปทำ แต่เนี่ย แค่มารีวิวประสบการณ์ ที่เอามาลงอะเพราะว่าผมคิดว่าผมคงทำฟิลเลอร์ครั้งเดียวในชีวิตอะ แน่ใจแม่งบอกเราเว้ยว่าแบบชิปหายแล้วซานต่อไปนี้ขอทำตลอดไป โอ้โห เพราะว่าฟิลเลอร์เห็นไอการมันหล่ออย่างเงี้ยทุกคนอาจจะไปทำตามใช่ป่ะแต่ว่ากระบวนการทำอ่ะมันอันตรายแบบมันอันตรายมากๆอ่ะถ้าหมอไม่เก่งจริงอ่ะคือพลาดทีก็คือตาบอด พลาดทีคือโดนเส้นประสาทพอโดนเส้นประสาทปุ๊บสัญญาณประสาทมันไม่ส่งมาก็คือเกิดอันตรายซานเห็นว่าผมทำเพราะว่าอยากทำบ้างก็เลยหาจุดผิดปกติของตัวเองแล้วให้หมอดู ไม่ได้ ในจุดผิดปกติของซานอยู่ มา นะ แล้ว มันก็ปกติแล้วไม่ใช่เหรอซาน ไม่ใช่ไขมัน แกกินเข้าไปเยอะเลย ไม่เกี่ยวใช่ที่การบอกว่าไฝจะโตขึ้นทุกปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วหมอก็เลยเสี่ยงว่าเฮ้ยไอ้ก้อนเนี่ยจะเป็นเนื้องอกมะเร็งหรือเปล่า ไอพี่ถึงขั้นเป็นมะเร็งเลยเหรอวะ แทรกซ้อน เป็นได้ แทรกซ้อนเลยหรือเปล่าเพราะว่าแม่งโตขึ้นทุกปีค่ะ ไฝผมมันโตขึ้นทุกปีอะคุณหมออันนี้เป็นอะไรไหม โอกาสที่ไฝจะเป็นมะเร็งเขาบอกว่าพบ1 ในล้าน เดี๋ยวนะไฝสามารถเป็นมะเร็งได้ด้วยเหรอ เป็นมะเร็งเนื้อ เคยเห็นรูปสมัยเด็กไหมที่ขึ้นอินเสิร์ตบ่อยๆ เออ นั่นน่ะไม่มีไฝ ไม่ไฝการตอนเด็กๆอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ค่อยๆเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ ไม่เมื่อก่อนตอนเด็กไม่มีไฝ มันมีแต่ว่ามันเป็นเหมือนขี้แมงวันด้วย มันกินช็อกโกแลตเลอะปากเมาเลย เพราะฉะนั้นแล้วหมอก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาใช้เครื่องมือพิเศษของหมออีกคนหนึ่งที่ไปเรียนเฉพาะทางด้านมะเร็งอะมาตรวจก่อน เพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งหมอจะไม่ทำให้ ซึ่งคนตรวจเราก็คือหมอแพทย์นะครับหมอแพทย์นี่ก็ทำงานรับจ็อบอยู่ที่ผิวดีคลินิกเหมือนกันเขาก็จะมีเครื่องแบบเสียบอยู่ตรงมือถืออะเป็นเครื่องเป็นกล้องอะไรก็ไม่รู้ก็มาส่องไฝผม ขาวไหม ขาวมากนะครับหมอขาวมาก แล้วหมอครับเมื่อกี้หลังจากที่ตรวจการไปครับลักษณะไฝของการมันเป็นยังไงบ้างควรรักษาไงครับ เท่าที่ดูไฝของน้องการเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไฝที่แบบมีลักษณะแบบกลมสวยธรรมดาไม่ได้เป็นขอบหยิกหยักอะไรน่าสงสัยเป็นสีคงที่เป็นสีเดียวปกติเนี่ยค่ะ แล้วอย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายที่จะแบบเสี่ยงเป็นมะเร็งอะไรไหมครับ ถ้าสมมติเรามีไฝแล้วก็เราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็แบบแยกออกไม่ได้มากค่ะว่าไฝแบบมะเร็งกับไฝแบบธรรมดาปกติเราก็จะดูได้ไอ้เครื่องมือตัวนี้เรียกว่าเดอร์โมสโคปเมื่อกี้ดูแล้วก็ไม่ได้มีลักษณะอะไรที่ทำให้สงสัยว่าแบบเป็นมะเร็งสามารถที่จะกำจัดออกได้ บอมก็เลยถาม บอกอีกแล้วอ่ะ บอมก็เลยถามหมอตอนนั้นแบบเพื่อเป็นแบบข้อมูลเนี่ยครับหมออายุเท่าไหร่แล้วครับ หมอบอก20เท่าไหร่นะ29ค่ะเนี่ย โหเสียงว่า หมอ แย่ บอก เลย ว่าอ๋อมีเบอร์ไหมครับคือพอดีผมแบบอยากจะปรึกษาเรื่องของหัวใจนิดๆหน่อยๆครับ หมอตอบว่าอะไรนะการ หมอบอกว่ามีค่ะมีเบอร์รองเท้าเอาไหมคะเบอร์เกือกค่ะจัดเง่าเงี้ยหมอ นั่นเงาไปว่าอะไรฮะ น่ารัก แบบว่าโง่ไงการ ทุกวันนี้รู้แล้วเหรอ ฉันน่ะโง่เนี่ยนะน้องจานเงา อะไรนะครับ จานเงา จริงเหรอครับ ไปที่คำอธิบายของหมอแพทย์ต่อนะครับ ปกติวิธีการสังเกตไฝง่ายๆเลยนะคะที่บ้านเนี่ยถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีหลักการเรียกว่า A B C D E เนี่ยค่ะ A เนี่ยก็ย่อมาจากว่า asymmetry ลองแบ่งครึ่งไฝเนี่ยแล้วดูข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันเนี่ย ครับ อันนี้ก็ไฝสงสัยว่าเป็นมะเร็ง B เนี่ยก็ย่อมาจาก border นะคะหมายถึงว่าขอบมันไม่เรียบขอบเป็นแบบไม่ได้เป็นกลมๆอะค่ะเป็นแบบกระยักอันที่ 3 คือ C color นะคะ color ก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยก็จะปลอดภัยอย่างมากเลยก็คือแบบสีดำสีน้ำตาลเข้มผสมอยู่ในไฝเดียวนี่ยังพอรับได้แต่ว่าถ้าจะมีแบบสีแดงสีฟ้าอะไรผสมหลายๆสีในไฝเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็จะน่ากลัว D ก็คือ diameter ถ้า
ไฝที่มีขนาดใหญ่กว่า6มิลลิเมตรเขาบอกจะมีความเสี่ยงเยอะขึ้นเป็นมะเร็งแต่ว่าอันนี้ก็คือต้องแล้วแต่ไฝแบบแต่ละชนิดด้วย E เนี่ยก็คือ evolving ถ้าไฝมันมีการโตขึ้นที่เร็วอันนี้ก็คือให้สงสัยว่ามันมีโอกาสกลายเป็นเนื้อมะเร็งหรือเปล่าอันนี้เป็นรูปตัวอย่างคนที่เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งนะคะคือไม่ได้เป็นไฝที่เป็นมะเร็งจริงขนาดนั้นแต่อันนี้เรียกว่าเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่หน้าตาก็คล้ายๆไฝอยู่เห็นไหมคะคนนี้เขาต้องไปผ่าตัดเลยเพราะว่าอันนี้เขาเป็นมะเร็งผิวหนังอีกชนิดหนึ่งนั่นแหละแล้วหมอแพนก็รูปๆคำๆอยู่สักพักหนึ่งเขาลงมติว่าไฝตรงเนี้ยบนหัวการไม่มีปัญหาดีดทิ้งได้เลยแต่ไอ้ไฝล่างเขาก็ดูประมาณ5นาที10นาทีส่องไปส่องมาสรุปก็คือไม่น่าจะเป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่ว่ามันใหญ่เขาก็แนะนำว่าถ้าจะให้ดีแบบถอนรากถอนโคนเลยไปผ่าไหมอะไรอย่างงี้แต่ผ่าเนี่ยมันจะเป็นรอยตะขาบนะรอยเย็บเหมือนท้องแม่เวลาคลอดเด็กใช้เวลาฮีล6 เดือนซึ่งจริงไม่ได้เพราะว่าการจะต้องใช้หน้าตาทำมาหากินโอ้โหทุกวันนี้มันใช่ไหมสิริบอกเขาไปดิใช้ตรงไหนวะ เราก็เลยโอเคตกลงว่างั้นทำเป็นเลเซอร์ละกันตอนเลเซอร์ไฟเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเราไม่เห็นภาพเลยโอ้ยเลเซอร์ไฟมันใช้ความร้อนเบิร์นทำให้ผิวที่เป็นสีดำนูนๆไฟกลายเป็นค่อยๆเป็นสีขาวเหมือนหลอมเหล็กเหมือนมันละลายไปเลยอยู่ๆสีดำก็ค่อยๆจางเป็นสีเทาเสร็จก็กลายเป็นสีเนื้อขาวๆชมพูแกอันนี้ในมุมมองคนโดนทำนะครับไม่รู้สึกอะไรเลยเจ็บแค่ครั้งแรกตอนฉีดยาชาลงไปในไฟฉีดลงไปในไฟเลยฉีดลงไปในไฟเลยพอทำเสร็จออกมามันก็จะเป็นหลุมไปแล้วมันจะค่อยๆฮีลหลุมมันก็จะค่อยๆตื้นขึ้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยแหละหลุมสิวเป็นอะไรที่รักษายากมากหลุมอะไรพวกนี้มันจะแบบค่อยๆตื้นขึ้นทีหลังอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นแบบรอยเย็บนะใช่ไม่เจ็บอยู่แล้วลูกไม่เจ็บครับแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวปิดใช้เวลาประมาณ5 วันได้อย่างเงี้ยละ5 วันคือขาวแล้วแต่ว่าจะเป็นหลุมนิดนึงมันเนียนมากมีรูปประกอบไหมรูปประกอบนี่ไงต้องโอ้โหเนียนมากโคตรเนียนถ้าใครที่มีไฝที่เม็ดใหญ่โคตรจริงๆผมแนะนำผ่าดีกว่าไปเลยการถือว่าใหญ่โคตรไหมผมว่าผมเล็กกว่าปกติเล็กกว่าเจ๊ไฝทุกคนว่าการหล่อขึ้นไหมเฮ้ยเอาพูดตรงๆนี่ขายเลยตั้งแต่ฉีดฟิลเลอร์มาแม่งเริ่มติดแล้วเริ่มเข้าใจดาราแล้วว่าทำไมแม่งต้องไปทำหน้าเพราะว่าไปไหนมาไหนก็มีแต่คนบอกว่าเฮ้ยหน้าดีขึ้นทุกคนเลยเว้ยที่เจอทุกคนที่เจอจริงๆทุกคนแต่ก่อนเขาจะชมเราใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาชมการนะเฮ้ยการไม่รอจังวะคือถ้าในมุมมองของผมนะผมแค่ชมว่าผิวหน้าดีแต่หล่อขึ้นมันอยู่ที่โครงเยโดเราบอกการไปเลยว่าตอนนี้การมันเป็นหน้าที่ดีที่สุดในชีวิตแกเลยจริงนี่ขนาดดีที่สุดแล้วนะย้อนภาพตอนเด็กที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนแม่งแบบชอบทำบ่อยๆเขาเรียกว่าเสพติดนะแล้วเราแบบพอได้คำชมมันจะเป็นบรรทัดฐานแล้วถ้ามันในก็ตามที่แบบเฮ้ยวันนี้หน้ามึงแปลกๆป่ะเอาละเริ่มเสียเซลล์แล้วไม่ได้ทำกูต้องกลับไปฉีดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนึกออกป่ะอันนี้เราไม่ได้จะหาแบบจะเชิญชวนให้มาร่วมวงการฟิลเลอร์ของเรานะครับแต่ว่าข้อมูลตัดสินใจใช่แต่ว่าทุกวันนี้ผมไปเจอใครที่แบบว่าเฮ้ยหน้าแบบเหี่ยวๆที่ผมเชียร์ฟิลเลอร์พี่ชวนพีทอิทแหลกแม่งทำโบท็อกเลยเขาบอกในคลิปเขาทำโบท็อกแล้วแม่งเข้าร่วมสมาคมกับกูแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันผมมองว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการดูเพราะว่ามีแค่2ข้อกันมีเงินไม่เดือดร้อนใครคลินิกเลือกดีๆหาหมอที่ถูกใจแล้วคบกับเขาเป็นนานๆนี่ก็เป็นประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมไปเอาไฟออกแล้วก็แถมด้วยฟิลเลอร์แล้วก็แถมด้วยโบท็อกซ์โอ้โหแล้วก็แถมด้วยเลเซอร์แกเดี๋ยวจะแถมด้วยดูดไขมันเพิ่มการแล้วปลูกผมการเคยทำตาการโบท็อกซ์การฟิลเลอร์การโบท็อกซ์การเอาไฟออกมันทำหมดแล้วการจัดฟันด้วยคือการทำทุกอย่างแล้วที่มันจะทำได้แกมันเหมือนพวกหนังเลยนะนี่แบบอะไรนะหนังจักรวาลสัญญกรรมก็อย่าหาว่าเราเป็นชแนลแบบสัญญกรรมเลยนะครับผมก็แค่เล่าประสบการณ์อยากรู้อยากลองด้วยแล้วก็แบบหาความรู้ใส่ตัวด้วยที่เอามาลงเนี่ยเพราะมันเป็นครั้งแรกแล้วเราก็คิดว่าแบบ
เราคงไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากบันทึกไว้ไงแล้วก็อยากเล่าให้ฟังไงเผื่อที่ใครจะไปทำคือไอคนที่มันจะไปทำอ่ะมันก็ไปทำอยู่แล้วไไอคนที่มันไม่ได้สนใจมันก็ไม่สนใจอยู่แล้วแต่แค่แบบใครที่จะไปทำอ่ะให้ความรู้เลยว่าฟิลเลอร์คือคอลลาเจนเลือกดีๆเลือกแบรนด์ดีๆมันจะอยู่กับหน้าเราได้นานแล้วก็แบบหมอหรือคลินิกคำพูดบอกต่อจะดีกว่าแบบเราไปเจอป้ายโฆษณาสวยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเราก็เป็นรูปนางแบบที่ไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำมาแล้วมั่นใจในตัวเองแล้วทำให้เราแบบทำงานได้ดีขึ้นทำให้เราแบบกล้ามองกล้องกล้ายิ้มกล้าอะไรคุยกับคนอื่นแบบมั่นใจในตัวเองมันก็ทำให้เราแบบได้โอกาสดีๆมากขึ้นนั่นเองโอเคงั้นงวดต่อไปออกเองนะแกเราชอบมันมุกไอ้การเลยตอนนั้นมันจะทำมันบอกว่าเป็นการบันทึกไว้ว่าถ้ามันมีลูกไว้แล้วลูกบอกเอ้ยทำไมพ่อหน้าตาไม่เหมือนผมเลยเว้ยมันบอกมันจะเอาคลิปนี้ให้ลูกมันดูอันนี้ก็คือเรื่องเล่าจากชาวเราทั้งหมดนะครับเวอร์ชันอันเซนเซอร์ก็ไปหาวาร์ปกันเอาเองนะครับนี่แบกฮักในหนังโป๊ไปละบ๊ายบายจบดำผมมองจดจำซ้ำไม่เบื่อตาไฟน้อยน่ารักประดับพับตราแฟนแก้มการดางามพิจิตาเกินใคร